สถานีโทรทัศน์ KRT ของรัฐบาลเกาหลีเหนือรายงานว่าผู้นำคิมจองอึนมีคำสั่งให้กองทัพเกาหลีเหนือยกระดับความพร้อมทำสงครามระหว่างที่เขาลงพื้นที่ตรวจสอบการฝึกรบภาคสนามของทหารเกาหลีเหนือที่ฐานทัพใหญ่แห่งหนึ่งในภูมิภาคตะวันตกของเกาหลีเหนือวันนี้โดยทหารเกาหลีเหนือกำลังซ้อมรบภายใต้สถานการณ์สงครามจำลองคล้ายสงครามจริงผู้นำคิมกล่าวว่ากองทัพเกาหลีเหนือจะต้องยกระดับความพร้อมทำสงครามให้สอดคล้องกับความต้องการที่เกิดจากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นทาง KRT มิได้อธิบายเพิ่มเติมว่าคำพูดของผู้นำคิมหมายถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเขาหมายถึงการซ้อมรบร่วมของเกาหลีใต้กับสหรัฐที่กำลังดำเนินอยู่หรือไม่ผู้นำคิมเยือนฐานทัพแห่งนี้ซึ่งไม่มีการระบุตำแหน่งที่ตั้งเกิดขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่เกาหลีใต้และสหรัฐเพิ่งเริ่มซ้อมรบร่วมประจำปีในฤดูใบไม้ผลิเมื่อวันจันทร์ที่ 4 มีนาคมในเกาหลีใต้โดยเพิ่มจำนวนทหารเข้าไปร่วมซ้อมรบจากทั้ง2ประเทศเป็น2เท่าจากปีก่อนทั้งนี้เมื่อวันอังคารที่ 5 มีนาคมกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือได้ประนามการซ้อมรบร่วมสหรัฐเกาหลีใต้ว่าเป็นการซ้อมรบเพื่อที่จะทำสงครามนิวเคลียร์และรุกรานเกาหลีเหนือไม่ใช่การซ้อมป้องกันตัวเพราะมีการเพิ่มทหารร่วมซ้อมรบเป็น2เท่าของปีก่อนและยังมีทหารจากพันธมิตรอีก11ประเทศเข้าร่วมซ้อมรบด้วยเกาหลีใต้สหรัฐจัดการซ้อมรบภายใต้รหัสปฏิบัติการ Freedom Shield ระหว่างวันที่ 4-14 มีนาคมซึ่งกระทรวงกลาโหมเกาหลีเหนือออกแถลงการประณามว่าเป็นความบ้าคลั่งและประมาทพร้อมทั้งเรียกร้องให้มีการยุติการซ้อมรบครั้งนี้ทันทีมิเช่นนั้นจะมีการตอบโต้อย่างถึงที่สุดด้วยกิจกรรมทางทหารเพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงที่ขาดเสถียรภาพนอกจากนี้รัฐบาลเปียงยางยังกล่าวด้วยว่าการซ้อมรบที่เกิดขึ้นไม่อาจใช้เป็นข้ออ้างเรื่องการป้องกันตนเองเนื่องจากเป็นการซ้อมรบขนาดใหญ่ผู้นำคิมกล่าวเมื่อช่วงต้นปีนี้ว่าเกาหลีใต้ถือเป็นศัตรูโดยหลักการของรัฐบาลเปียงยางดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกแห่งจึงต้องเร่งเครื่องยกระดับศักยภาพทางทหารทั้งเพื่อการป้องกันตนเองและป้องปรามด้วยอาวุธนิวเคลียร์ด้วยความสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมไต้หวันเผยแพร่รายงานด้านความมั่นคงซึ่งระบุว่าจีนกำลังใช้กลยุทธ์การทำสงครามแบบเกรย์โซนวอร์แฟร์หรือพื้นที่สีเทาโดยหวังที่จะทำให้บริเวณรอบๆเกาะไต้หวันถูกรุกล้ำด้วยบอลลูนโดรนและเรือพลเรือนของจีนจนถึงจุดอิ่มตัวโดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารัฐบาลไต้หวันร้องเรียนว่าถูกจีนใช้ยุทธศาสตร์สงครามพื้นที่สีเทาและปฏิบัติการเชิงกลยุทธ์ต่างๆที่ไร้รูปแบบชัดเจนโดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ไต้หวันค่อยๆอ่อนแรงลงไปเองโดยที่จีนไม่ต้องเปิดศึกรุกรานโดยตรงกระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุในรายงานที่ส่งถึงรัฐสภาว่าปักกิ่งกำลังข่มขู่ไทเปด้วยกลยุทธ์พื้นที่สีเทาแบบหลายแนวรบเพื่อสร้างจุดอิ่มตัวซึ่งรวมถึงการส่งเรือและเครื่องบินตรวจการเข้าไปป้วนเปี้ยนรอบเกาะไต้หวันบ่อยขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่าจีนทำเช่นนี้ก็เพื่อเพิ่มภาระหนักให้กับกองทัพอากาศและกองทัพเรือของไต้หวันและมีเจตนาทำให้เส้นมัธยฐานที่การแบ่งพรมแดนช่องแคบไต้หวันพร่าเลือนลงไปเรื่อยๆอีกทั้งจีนยังมีการใช้เรือวิจัยและกองเรือติดอาวุธเพื่อปกปิดกิจกรรมทางทหารของพวกเขากระทรวงกลาโหมไต้หวันระบุด้วยว่าเพื่อที่จะต่อต้านภัยคุกคามจากจีนทางกระทรวงเตรียมมาตรการเพื่อป้องกันกำลังพลในยามที่เกิดสงครามขณะเดียวกันก็เสริมความยืดหยุ่นแข็งแรงให้กับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆและจัดการซ้อมรบอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้มั่นใจว่ากองทัพไต้หวันจะสามารถอยู่รอดได้หากต้องสู้รบกับจีนอย่างยืดเยื้อไต้หวันยังได้ศึกษาบทเรียนจากยูเครนรวมถึงสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสด้วยอีกทั้งมีการสะสมอาวุธและเชื้อเพลิงเอาไว้เพื่อให้เพียงพอในการทำสงครามต่อต้านจีนไต้หวันเชื่อว่าหากเกิดสงครามขึ้นจีนจะพยายามยึดเกาะไต้หวันให้ได้เร็วที่สุดและขัดขวางไม่ให้มหาอำนาจภายนอกเข้าแทรกแซงและเพื่อให้จีนทำเช่นนั้นได้ยากขึ้นกระทรวงกลาโหมไต้หวันจึงมีแผนปรับปรุงสายบังคับบัญชาให้มีความหลากหลายและจะนำอาวุธเคลื่อนที่และกระสุนพิสัยไกลเข้ามาใช้ให้มากขึ้นรวมถึงใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นอกจากนี้ยังเตรียมเปิดช่องสื่อสารเพื่อเชื่อมต่อกับกลุ่มพันธมิตรฝั่งประชาธิปไตยเช่นสหรัฐเป็นต้นสัปดาห์นี้รัฐบาลจีนได้ประกาศตั้งงบกลาโหมเพิ่มขึ้นอีก 7.2% สำหรับปี 2024
โดยค่าใช้จ่ายด้านการทหารของจีนนั้นถูกปรับเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวภายในช่วงเวลา 11 ปีที่สีจิ้นผิงครองอำนาจมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ